เตรียมพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมคืนนี้กงานดอกบัวเทียนประทีปพร้อมแสงสีตะการตาเราจะมาให้ผู้ชมได้ชมกันในค่ำคืนนี้อย่าลืมนะคะคืนนี้งานดอกบัวประทีปอันยองวันนี้เราอยู่กันที่ Animal Kingdom เรากำลังรอแสนรอเข้าไปในป่านะคะแต่ว่าตอนเนี้ยแค่ยืนรอเพื่อนอยู่ที่ช็อปหน้าปาร์คคือแบบว่าเอาใจไปแล้วร้านคะแนนคือของซื้อของขายดีไปหมดเลยด้านธีมคือดีงามมากจริงๆคือทุกอย่างคือแบบมันถูกต้องอันนี้น่ารักมากเลยแต่มันเป็นของเด็กน้อยอ่ะหัวมันใส่ไม่เข้าวันนี้เพื่อนๆเยอะแยะเลยนั่นคือต้นไม้ Tree of Life The Tree of Life ไปแล้วเราไปเล่นแล้วเย้ไปค่ะคุณคะเมื่อกี้เล่นดูโชว์มานะคะ A Tough to be a Bug ตลกอ่ะไปเล่นนะทุกคนขำมากนึกว่าเป็นโชว์กะโหลกกะลาเอาเหรอ นั่นแหละใครมาอย่าลืมไปเล่นกันนะคะแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โซนเอเชียน้องลิงจักแปลว่ารักไม่จริงวาดบูมวีดบูมอายน้องจะทำอย่างนี้ตลอดไปเหรอเราเจอภูเขาเอเวอเรสต์แล้ว In this kind of weather มันเป็นหิมะมหัศจรรย์ไงเหมือนฮอกวอตส์ไงตอนนี้เราอยู่แถวเยติก็คืออะไรภูฐานเนาะเจติคือแก้วไงใช่แก้วเก็บความเย็นเราอยู่ในแก้วเก็บความเย็นนะคะทุกคนคะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเล่นเอเวอเรสต์Hey Tom Oh we're going to the top เราเล่นรถไฟเอเวอเรสต์เสร็จแล้วเจ็บคอมากเพราะกรีดแรงและต้องคอยจับหมวกเอาไว้เพราะไม่มีที่ฝากของนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะมาเที่ยวอะไรพวกนี้เตรียมตัวดีๆนะอย่าเอาภาระมาเยอะเช่นฉันนี่เองแหละโอ้ยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ นี่เห็นไหมเฮ้ยอันนี้สนุกเคยเล่นที่เมืองไทยที่งานวันที่ไทยอ่ะอันนี้คุณผู้ชมไปเลยแกคือมันไม่ได้เสียวนะแต่มันกระตุกแรงเกินไปโอ้my god เอาแล้วเฮ้ยอีกแล้วไปด้วยอ่ะคุณน้าอุ้ยสิคุณน้าso cute ค่ะกับคุณชายสตาร์บัคว่าสตาร์บัคของนี่อะไร Animal Kingdom นะคะ Animal Kingdom เนี่ยจะพิเศษเพราะว่าเป็นแบบว่า Save the World คือหลอดเนี่ยจะใช้เป็นหลอดกระดาษไม่ใช่ใช้หลอดพลาสติกเผื่อใครเผลอปาหลอดไปอย่างเงี้ยสัตว์กินไปก็ไม่ติดคอนี่นะคะก็คือหลอดกระดาษนั่นเองนี่เขากำลังถามข้อมูลมากมายก็คือ for animal safety นั่นแหละใช้หลอดกระดาษดีช่วยโลกโอ้ยโอ้ไม่ได้เอ้ยเชื่อเราว่าตั้งกล้องอยู่น้ำอะไรอ่ะน้ำของดอกไม้นั่นน่ะเหรอโอ้ my god เราอยู่ในแพนโดร่านะคะเมืองในหนังอวตารนั่นเองเคยดูอวตารกันหรือเปล่า3 ชั่วโมงแน่ฉันไม่เคยดูหรอ ในร้านอาหารนะคะในเมื
มืองแพนโดร่านะคะซึ่งเป็นเมืองในหนังเรื่องอวตารนั่นเองและเรากินอาหารที่ดูสวยงามมากมายนะคะในราคาของ Quick Service Food โอ้โหโอ้ยถ่ายเดียวดูสิมันดูดีนะไม่เป็นเนื้อนะคะแล้วก็แฮชโพเตโต้ ของกูคงคล้ายๆกูเลย ซึ่งทุกคนกินคล้ายๆกันแต่ดูของจิโน่ดูดีมากค่ะคุณผู้ชมมันดูแบบเฮลตี้นะคะทุกคนคะบองนาปาติโต Buon appetito. เรามาเล่นเครื่องเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะของอวตารนะคะที่ไบร์ทบอกว่าต้องมาเล่นเพราะว่ามันสวยงามเราเล่นอวตารเสร็จแล้วนะคะ Flight of Passage นะคะก็คือว่าดีนะคะดีมากน่าเปรียวเลยอ้าวนี่คือการสปอยปะอุ้ย ไม่เป็นไรสปอยเลิศขึ้น สปอยเลอร์ตึงๆนะคะก็ทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะคะสนุกมากค่ะรอเหมือนจะนานแต่ว่านั่งเล่นโน่นเล่นนี่เล่นมือถือไปนะคะมี Wi-Fi ก็แป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวก็ได้เล่นแล้วเราไปเล่นเครื่องอื่นกันต่อค่ะแอฟริกาไปเล่นกันเร็ว ว้าวดูโชว์ Lion King จบแล้วชอบมากเลยดีมากมันดีมากโอ้ยทำไมที่นี่เราอะไรกันดีมากเราออกมาเสร็จแล้วก็ดีมาก Festival of the Lion King นะคะดีนั่งเรือกันค่ะเมาบอกว่า น่ากลัวร้อนจัด นี่คือคาลีริเวอร์แรปิสค่ะ ไปค่ะ เป็นล่องแก่งนั่นเอง มานั่งดูค่ะนะคะในคลิมาเนโรซาฟารีนะคะซึ่งคุณพี่ขับรถดิฟแรงมาก No coffee has a black and white stripe to the zebra. But it's actually It's a half cousin of a zebra. giraffe. Yeah. Sean Connery. แกเห็นอะไรไหม Cool. ไม่เห็นเลย And they can stay submerged for up to 8 minutes at a time. Animals in Africa. ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดิน อุ้ยอ้ายเอาขี้เหรอ อิ๋วขี้โปขี้โอ้พีกว่ะ ไม่มีอะไร แค่แบบว่าฟิลสวย มันอยู่ตรงสลับที่แถวบ้านใหญ่ ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะง่วงมากสัตว์หลับคนก็จะหลับเช่นกัน ไม่มีอะไรใหญ่ดูเลยนะเพราะสัตว์ไปหลับหมดแล้วนะมาเราไปเล่นไดโนเสาร์ที่น่าจะเป็นเครื่องเล่นสุดท้ายของเราแล้ว ซึ่งหวังว่าจะสนุกก็ยังเป็นอยู่เลย Selection's really rocking. Sorry, hey, never do. Woo!
ฟาสพาสมานะคะเข้ามานั่งรอดูอะไรนะ งานลอยกระทง งานลอย River of Life นะคะ เป็นโชว์ของประจำ Animal Kingdom แห่งนี้นั่นเอง แล้วก็นั่งรออีกประมาณ 20 นาที ใช่20-50 เขาจะเริ่ม 3:15 เดี๋ยวเราก็จะได้ดูแล้วดิสนีย์จะโรยพลุไหมอ๋อเขาบอกที่นี่ไม่มีพลุเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์ตกใจร้องไห้หัวใจวายตาย วันเพ็ญเดือน 12 น้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยกระทง ลอยกระทง ว้าว Rivers of light. เป็นเทพาจารย์ที่กุศเด็จแล้วตอนนี้ เลิกมองเป็นกระทงไม่ได้เลยอ่ะ จริงๆ แม่งเอ้ย กระทงให้แสงรามคำแหงให้ท วันนี้ทางอบตจังหวัดออร์แลนโดก็ขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับงานลอยกระทงประทีปในค่ำคืน โชว์จบไปแล้วนะคะ กับความเป็นแบบว่าเน้นย้ำว่าแบบ we are one เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่เราทุกคนต่างเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ว่าไม่มีคาแรคเตอร์ดิสนีย์โผล่มาสักตัวเลยเศร้าจุงแต่มันก็เป็นโชว์ที่ดีนะคะเทคนิคมันดีมาก แต่มันไม่มีคาแรคเตอร์โผล่มาสักตัวเลย Animal Kingdom ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปละค่ะอันยอง